วัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะพบกับเล็กค่ะสำหรับเมนูในวันนี้นะคะเล็กจะทำเมนูรสแซ่บค่ะเพิ่มโอเมก้า 3นะคะด้วยปลาทูค่ะสำหรับเมนูต้มแซ่บปลาทูสดค่ะส่วนผสมมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะเรามาดูส่วนผสมของเมนูต้มแซ่บปลาทูสดกันค่ะเริ่มด้วยปลาทูสดนะคะวันนี้เล็กเลือกใช้ปลาทูขนาด300 กรัม2ตัวค่ะส่วนผสมของเครื่องต้มยำนะคะก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงแล้วก็รากผักชีค่ะเพิ่มความแซ่บด้วยพริกขี้หนูสดนะคะวันนี้ต่อด้วยมะเขือเทศนะคะต้นหอมผักชีค่ะในส่วนของเครื่องปรุงนะคะเริ่มด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะน้ำมะนาวค่ะน้ำปลาน้ำตาลปี๊บเล็กน้อยนะคะแล้วก็เกลือป่นค่ะส่วนผสมครบแล้วเรามาลงมือทำกันเลยค่ะเข้าสู่ขั้นตอนแรกนะคะของเมนูต้มแซ่บปลาทูสดค่ะวันนี้นะคะได้ปลาทูสดมาจากตลาดนะคะเป็นตัวไซส์ขนาด300 กรัมนะคะคือทุกคนบอกว่าปลาทูตัวใหญ่มากมันอาจจะไม่ใช่ปลาทูเมืองไทยก็ได้นะคะก็อันนี้นะคะเล็กล้างทำความสะอาดค่ะวิธีการล้างปลาทูนะคะที่เราจะเอาขี้เอาไส้เขาออกเนี่ยก็คือเราเปิดเหงือกเขาตรงนี้นะคะแล้วเราก็มันจะมีเหงือกด้านในใช่ไหมคะเราก็ดึงเหงือกแล้วก็ไส้กับพุงเขาด้านในอะค่ะก็จะติดออกมาหมดเลยแล้วเราก็ล้างทำความสะอาดค่ะอันนี้เล็กล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นครึ่งนะคะตัวที่ใหญ่มากเลยก็หั่น3 ส่วนตอนนี้น้ำต้มเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เกลือลงไปนะคะแล้วก็จะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะอันนี้ก็เอาไปบุกค่ะให้น้ำมันหอมระเหยเขาออกมาก็จะได้มีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นเครื่องต้มยำใบมะกรูดก็ฉีกลงไปค่ะอันนี้เราจะทำต้มแซ่บปลาทูแบบเหมือนคล้ายๆต้มแซ่บเล้งเนาะก็คือจะน้ำใสแล้วก็ใช้พริกขี้หนูสดค่ะโอเคอันนี้เล็กจะขอใส่รากผักชีลงไปด้วยเดี๋ยวให้แบบกลิ่นสมุนไพรนะคะต้มเดือดแล้วก็กลิ่นหอมโชยออกมาเราก็ถึงจะใส่ปลาทูนะคะพอใส่ปลาทูลงไปเนี่ยน้ำเดือดแล้วก็ไม่ต้องคนเลยค่ะหลังจากนั้นก็ปรุงรสค่ะโอเคค่ะหลังจากที่เราได้กลิ่นสมุนไพรนะคะโชยเตะจมูกแล้วเราก็ใส่นี่เลยค่ะปลาทูสดลงไปแล้วก็รอให้เขาเดือดนะคะหลังจากนั้นก็ปรุงรสค่ะโอเคค่ะหลังจากที่ปลาทูนะคะเริ่มสุกแล้วตานะคะเขาจะเป็นสีขุ่นค่ะหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มปรุงรสกันเลยค่ะเริ่มจากการใส่น้ำตาลปี๊บค่ะอันนี้เราใส่ไปตัดรสเปรี้ยวรสเค็มเนาะใส่เล็กน้อยถ้าทำอาหารไม่ได้ใส่ผงชูรสเนี่ยค่ะน้ำตาลเป็นทางออกแต่ว่าอย่าใส่เยอะนะคะโอเคหลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำมะขามเปียกค่ะน้ำปลาใส่ไปอย่างละ2ก่อนนะคะแล้วก็ลองชิมรสดูน้ำมะนาวเดี๋ยวเราใส่เพิ่มตอนที่เราปิดไฟอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะเล็กจะใส่มะเขือเทศลงไปนะคะให้เขามีรสอมเปรี้ยวนิดเดี๋ยวให้มะเขือเทศสลดเล็กน้อยนะคะหลังจากนั้นก็ลองชิมรสดูค่ะว่าขาดรสอะไรแล้วก็ปิดแก๊สค่ะแล้วก็ใส่พริกขี้หนูสดค่ะหลังจากที่มะเขือเทศนะคะเริ่มสลดแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะเมื่อกี้แอบชิมแล้วรสชาติโอเคเดี๋ยวเราปรุงมะนาวเพิ่มตอนจบเล็กน้อยก็ใส่พริกขี้หนูไปเลยค่ะพริกขี้หนูอันนี้ก็บุกเรียบร้อยแล้วนะคะประมาณน่าจะสัก20 เม็ดได้เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามรสลิ้นเลยค่ะปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชีค่ะ ใส่
ติมมะนาวอีกสัก1 ช้อนพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูต้มแซ่บปลาทูค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับต้มแซ่บปลาทูสดนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากติดตามรายละเอียดแล้วก็วิธีขั้นตอนการทำนะคะสามารถเข้าไปดูได้ที่ foodtravel.tv ค่ะวันนี้ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ